นั่งอยู่ในเรือแม่น้ำโขงตอนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นพนักงานขับเรือทางอำเภอก็สร้างเรือไฟก่อโครงขึ้นสูงเหมือนตึกหลายชั้น